อัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยอีก 15 วันล่วงหน้า แนวโน้มการก่อตัวของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกเริ่มมีสัญญาณเพิ่มขึ้นในเดือนกันยายนนี้ เพราะในช่วงเดือนกันยายนถือว่าเป็นช่วงของกลางฤดูกาลและฝนตกชุกทุกๆปี ในปีนี้ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น แนวร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ หากพายุก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ มีโอกาสเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่ปกคลุมอยู่ในประเทศไทย